HJ สารพัดสร้างภูมิใจนำเสนอเครื่องเชื่อมจุดแบตลิเธียมทำเองง่ายๆด้วยแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์12 โวลต์ 5 แอมป์เปิดปิดการทำงานของวงจรด้วยแมกเนติกไดสตาร์ทของมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับงานแรกทดสอบลองแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียม1865 4 ก้อนทำ power bank ไว้ใช้เล่นๆนะครับเชื่อมไปรู้สึกว่าต่อสายอ่อนไปหน่อยนะครับจึงถอดออกแล้วเชื่อมสายตรงไปเลยกดได้มั่นใจกว่าเดิมครั้งนี้แต่ต้องฝึกสกิลการกดแบบแตะๆนะครับจะได้รอยเชื่อมสวยๆอย่างนี้และสายเบอร์4นี้ถ้าใช้ต่อเนื่องนานๆนะครับจะรู้สึกอุ่นๆแปลว่ามันเล็กไปหน่อยนะครับถ้าใครจะทำแบบนี้แนะนำให้ใช้สายที่ใหญ่กว่าผมและทำให้ดีกว่าผมขอบคุณครับที่รับชมHJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ